ฮัลโหลทุกคนวันนี้ Wonder Warehouse กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะกับคลิปสอนปักนะคะวันนี้เราจะมาสอนปักเป็นลายพิกาบูนะคะก็คือน้องหมาตัวนี้เลยซึ่งเรานะคะเลือกปักลงบนเสื้อเชิ้ตนะคะแล้วก็ปักตรงปกเสื้อให้เหมือนน้องหมานะคะโผล่ขึ้นมาจากปกเสื้อของเราค่ะซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้นะคะเรามีข้อผิดพลาดที่เราเซ็งมากๆเลยก็คือเราดันทำคลิปส่วนต้นหายนะคะทุกคนแต่เราก็รู้สึกว่ายังไงก็อยากจะทำคลิปแบบสอนละเอียดมาให้ทุกคนได้ปักตามกันนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะเราขอเริ่มมาที่จุดนี้เลยค่ะก็คือช่วงต้นที่หายไปนะคะก็คือจะเป็นการลอกลายบนผ้านะคะตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากสนใจการลอกลายนะคะเราใช้วิธีเอาลายนะคะวางใต้ผ้านะคะแล้วก็คือเราสามารถมองลายทะลุขึ้นมาแล้วเราก็ปากการ่องหนนะคะร่างตามลายได้เลยซึ่งใครอยากดูคลิปนี้แบบที่เป็นการทำนะคะย้อนไปดูคลิปเก่าๆของ Wonder Warehouse ได้นะคะเรามีลอกลายลงบนผ้าหลายคลิปเลยนะคะลายปักนี้นะคะเราใช้เป็นไหมเส้นย่อย2เส้นย่อยกับเข็มเล็กคละขนาดทั้งลายเลยนะคะส่วนลำตัวที่เป็นคลิปที่หายไปนะคะเราใช้เทคนิคเดียวกับการปักหูเดี๋ยวเราเลยขอค่าเป็นการปักหูเลยนะคะเทคนิคแรกที่เราปักนะคะคือเทคนิค Short and Long Stitch นะคะคือเทคนิคที่เราใช้ในการปักลำตัวที่เราทำคลิปหายไปแล้วก็ส่วนหูอันนี้ค่ะวิธีการปัก Short and Long Stitch นะคะก็คือการปักเป็นเส้น Stitch เล็กๆนะคะปักเป็นทีละแถวแล้วก็สานต่อไปเรื่อยๆนะคะจนมันเต็มพื้นที่นะคะซึ่งเทคนิคนี้นะคะเราจะปักจากล่างขึ้นบนนะคะเป็นเส้นตั้งสั้นๆนะคะจนมันเต็มถ้าใครอยากดูเทคนิค Short and Long Stitch แบบละเอียดช้าๆเน้นๆนะคะเดี๋ยวเราแปะลิงก์สอนชื่อคลิปสอนปักมือเน้นๆนะคะเดี๋ยวเราแปะลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะไปดูได้ค่ะตอนที่เราปักลายส่วนนี้เองนะคะเนื่องจากลายมันเล็กมากนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าปักก็มีความแบบมั่วๆหน่อยไม่ค่อยเป็นระเบียบนะคะแต่ว่าพอเสร็จออกมาเรารู้สึกว่าความมั่วนั้นนะคะมันก็เลยทำให้ขนน้องหมานะคะดูเหมือนจริงนะคะแล้วก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึงค่ะพอเราปักลำตัวแล้วหูเสร็จนะคะเราใช้ปากกาหมึกล่องหนนะคะมาร่างตาและจมูกน้องใหม่นะคะเพื่อจะได้เห็นชัดๆตอนปักค่ะส่วนตานะคะไม่ยากเลยนะคะเราใช้เป็นไหมสีน้ำตาลเข้ม2เส้นย่อยเหมือนเดิมนะคะปักขึ้นแล้วลงเป็นเส้นสติ๊ชสั้นๆนะคะมันก็เลยเหมือนเป็นเส้นขีดดวงตาค่ะถ้าใครทำ1เส้นแล้วรู้สึกว่าตามันเล็กไปนะคะก็คือจะทำเป็น2ครบก็ได้นะคะ2เส้นเราก็คือทำตาขวาเป็น1เส้นแล้วก็ทำตาซ้ายอีก1เส้นก็คือเสร็จเลยค่ะดวงตาค่ะส่วนจมูกก็ทำเหมือนกันเลยนะคะก็คือปักเป็นเส้นขวางนะคะก็คือจะได้เป็นจมูกถ้าใครให้จมูกหนาก็ปักเป็นเส้นคู่2เส้นได้นะคะส่วนเส้นปากนะคะเราปักเป็นเทคนิค back stitch หรือด้นถอยหลังนะคะก็คือปักล้ำไปข้างหน้าเล็กๆนะคะแล้วก็ย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะอย่างเช่นตรงนี้คือปักขึ้นไปข้างบนแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็คือปักย้อนมาเพื่อเชื่อมต่อเส้นนะคะทำไปเรื่อยๆจนครบเป็นปากน้องหมาค่ะอันนี้ก็คือง่ายเหมือนกันค่ะพอเราปักน้องหมาที่เป็นการปักบนส่วนเสื้อของเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะย้ายมาปักมือน้องหมาที่อยู่บนกระเป๋านะคะแล้วก็คือถอดสะดึงมาเลยลืมบอกว่าเราใช้เป็นสะดึง3นิ้วนะคะเพื่อจะได้ใส่กระเป๋าเสื้อได้แล้วเรานะคะก็คือเอาสะดึงตัวในใส่ไปในกระเป๋าเสื้อแล้วก็ตัวนอกครอบไปข้างนอกนะคะเป็นแบบนี้แล้วก็ไขให้ตึงเพียงเท่านี้เราก็คือขึงสะดึงพร้อมที่จะปักส่วนขาของน้องแล้วค่ะส่วนขานะคะจริงๆเราคือปักเทคนิค Short and Long Stitch นะคะเหมือนส่วนลำตัวของน้องเลยแต่ว่าเราจะมีเทคนิคพิเศษนะคะก็คือแถวแรกนะคะเราจะใช้วิธีการพอปักขึ้นมาหน้าผ้าแบบนี้นะคะเราจะใช้การอ้อมไปข้างในกระเป๋าเสื้อนะคะแล้วก็คือปักย้อนออกมาข้างนอกอีกทีเพื่อให้ไหมของเรานะคะมันเหมือนพันอ้อมไปข้างนอกตัวขอบกระเป๋าเสื้อนะคะมันจะลักษณะเลยเหมือนคล้ายๆเหมือนขาน้องหมายื่นออกมาจากกระเป๋าค่ะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะก็คือเวลาเราแทงขึ้นออกมาแล้วนะคะเวลาเราแทงอีกทีนะคะคือเราอ้อมไปข้างในกระเป๋านะคะแล้วก็แทงออกมาเพื่อให้ตัวไหมนะคะมันเหมือนแบบว่าอ้อมครอบตัวขอบกระเป๋าค่ะเดี๋ยวค่อยๆดูนะคะก็คืออ้อมไปข้างในแล้วก็แทงเข็มออกมาค่ะแล้วก็ดึงค่ะตรงดึงตรงนี้อย่าดึงแน่นมากนะคะไม่งั้นกระเป๋าเสื้อเราจะยู่ค่ะพอเราปักแถวแรกที่มันเป็นการปักอ้อมเรียบร้อยแล้วนะคะแถวต่อมาเราก็คือปักเป็น Short and Long Stitch ธรรมดาเลยก็คือปักเป็นเส้น Stitch สั้นๆนะคะต่อกันไปเลยจนเต็มทั้งพื้นที่ค่ะก็คือจะเสร็จแล้วค่ะเป็นส่วนเท้าของน้องหมาค่ะพอเสร็จแล้วเรามาสอนมัดปมกันซะหน่อยนะคะพอเราปักเสร็จแล้วนะคะเราก็คือมาที่ข้างในกระเป๋านะคะเอาเข็มแทงเข้าไปนะคะในบริเวณที่เราปักไปแล้วนะคะแล้วก็เอาไหมเนี่ยนะคะพันปลายเข็ม2รอบนะคะแล้วก็นิ้วชี้มือซ้ายกดเข็มไว้แล้วก็ดึงนะคะเพื่อให้เกิดปมค่ะพ
พอเกิดปมเสร็จแล้วปุ๊บเราก็คือใช้กรรไกรนะคะ ตัดตัวปลายไหมได้เลยค่ะพอเอากรรไกรตัดปลายไหมเสร็จแล้วนะคะก็คือจะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะน้องหมาค่ะพอปักเสร็จแล้วนะคะเรารู้สึกว่าอยากขอเติมความน่ารักให้น้องอีกสักหน่อยนะคะเราก็เลยปักลิ้นนะคะใช้เป็นไหมสีแดงนะคะปักเป็นเส้นสั้นๆตรงกลางปากนะคะพี่นี่ก็ได้เป็นลิ้นเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะพอเสร็จแล้วเราก็คือสามารถถอดสะดึงได้เลยแล้วก็เสร็จแล้วนะคะเป็นน้องหมาพิกาบูนะคะปักบนเสื้อเชิ้ตค่ะจบไปแล้วนะคะกับคลิปสอนปักลายพิกาบูนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนสามารถปักตามกันได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ถ้าใครมีผลงานก็ส่งมาอวดพวกเราได้นะคะใครชอบอุปกรณ์งานปักนะคะเรามีขายทั้งอุปกรณ์แล้วก็ลายปักน้องหมาอันนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE ID @wonderwarehouse นะคะเดี๋ยวเราแปะลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยถ้าใครชอบงานฝีมือนะคะเรามีคลิปสอนปักหลายลายมากเลยนะคะสามารถติดตามพวกเราได้ทั้งทาง Channel Facebook IG แล้วก็ YouTube Channel Wonder Warehouse นะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเรา